ผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่นสวนฝรั่งกิมจูเราทำมา6 ปีลุงดำลำพะเนียงเป็นชื่อของเราเองที่ชื่อดำส่วนลำพะเนียงนี่ก็จะเป็นสายน้ำที่ติดกับสวนเราอยู่แล้วและเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเราใส่ใจตั้งแต่การบำรุงผลผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดฝรั่งกิมจูหวานกรอบแซ่บหวานเยี่ยมภูมิใจมากที่ธุรกิจเล็กๆของเราได้รับมาตรฐานอย.มาเพื่อที่จะให้ตัวสินค้าเราเกิดความมั่นใจกับผู้บริโภคได้มากขึ้นฝรั่งกิมจูของสวนลุงดำพิเศษคือเราปลูกในพื้นที่ดินดำน้ำดีเพราะว่าสวนของเรานี่ติดกับลำพะเนียงเวลาน้ำขึ้นก็จะพัดพาเอาตะกอนดินและธาตุอาหารมาตามสายน้ำทำให้ผลผลิตของเรานี่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยเพราะว่าเราปลูกโดยวิถีธรรมชาติทำให้ของเรานี่แตกต่างจากฝรั่งในถิ่นอื่นความตั้งใจของเราคือจะทำให้ฝรั่งในจังหวัดหนองบัวลำพูมีความโดดเด่นเรื่องคุณภาพเรื่องรสชาติที่ไม่แพ้กับฝรั่งในภูมิภาคอื่นๆเลยหนุ่มโรงงานอย่างชัยนรงค์สุดพรหมหรือดำก็มีชีวิตไม่ต่างจากหลายชีวิตในสังคมไทยคือพ่อและแม่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมฝากลูก4 คนเอาไว้กับปู่ย่าไว้อีกที่หนึ่งเป็นพนักงานโรงงานน้ำตาลอยู่ 4-5 ปีรายได้วันละ152 บาทพ่อทำงานอีกที่หนึ่งแม่ก็อยู่อีกที่หนึ่งลูกก็อยู่กับย่าที่บ้านคำว่าความอบอุ่นในครอบครัวนี่คงจะหาได้ยากแล้วโรงงานทำมากเท่าไหร่ก็จะได้ค่าแรงเท่าเดิมลูกเราก็โตขึ้นภาระค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นก็คิดอยู่นะคะว่าถ้าเราออกงานไปแล้วรายได้มันจะมาจากทางไหนคิดหวั่นใจอยู่ค่ะว่าบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะเยอะแยะมากมายความคิดถึงหาลูกคิดถึงหาพ่อหาแม่มันก็เลยทำให้เราปรึกษากันเราจะกลับไปอยู่บ้านไหมก็เลยลาออกจากพนักงานโรงงานเริ่มต้นด้วยการพลิกฟื้นที่ดินในหมู่บ้านที่บ้านเกิดโดยเริ่มต้นจากการทำไร่แบบดั้งเดิมบนที่ดินของครอบครัวเริ่มต้นก็ทำไร่อ้อยตอนที่ทำไร่อ้อยเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องปัจจัยการผลิตค่าแรงงานค่าขนส่งครับในช่วงปีที่4นี่ประสบปัญหาราคาอ้อยตกต่ำกิโลละ75 สตางค์ขาดทุนการกลับบ้านทำให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้นก็จริงแต่รายได้ที่ไม่แน่นอนคือปัญหาที่แก้ไม่จบทำไร่อ้อย8 ปีตอนนั้นเราปลูกผลไม้ตามหัวไร่ก็เลยคิดว่าการทำไร่อ้อยนะมันอาจจะไม่ใช่ที่จะเป็นรายได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าอ้อยนะปีหนึ่งเขาจะตัดปีละครั้งเราก็เลยไปมองด้วยว่าผลไม้ที่ปลูกตามร่องสวนน่ะเขาก็สามารถที่จะมีลูกได้ตลอดทั้งปีที่เราตัดแต่งมะม่วงทำนอกฤดูก็ได้แค่2 ครั้งถ้าเป็นน้อยหนาก็จะปีละครั้งถ้าเป็นฝรั่งปีหนึ่งเราตัดแต่งได้ก็ประมาณ3 ครั้งเราก็สามารถที่จะมีรายได้ตลอดทั้งปีก็เลยพลิกผันตัวเองมาทำสวนฝรั่งภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ชัยนรงค์เริ่มต้นชีวิตชาวสวนผลไม้เริ่มทำฝรั่ง
2 สายพันธุ์ก็คือพันธุ์กรมสาลี่กับพันธุ์แป้นสีทอง2 ไร่ การเปลี่ยนผ่านจากเกษตรกรชาวไร่เป็นชาวสวนเกิดขึ้นอย่างเต็มตัว บททดสอบแรกเริ่มต้นขึ้นด้วยราคาฝรั่งที่รับซื้อหน้าสวนกิโลกรัมละ10 บาท ตอนนั้นปลูกแป้นสีทองกับกรมสาลี่นี่ปลูกไปแล้ว2 ไร่ตลาดก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่คือ3 ปีเราโลภหมดเลย แม้จะรับรู้ถึงความผันผวนของราคาตลาดเป็นอย่างดีและเข้าใจว่านี่คือปัญหาโลกแตกของเกษตรกรทุกประเภทแต่การปรับตัวต่อปัญหาเป็นความท้าทายต่อความสามารถของเขา ตอนโพ่นทิ้งนี่เราก็เสียดายอยู่เราดูแลมาแล้ว3 ปีแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายคำว่าท้อคือตัวแรงผลักดันให้เราเดินหน้าสู้ต่อตลาดเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วถ้าเรายังคงอยู่แล้วก็ไม่น่าที่จะรอดเมื่อปัญหามีไว้ให้แก้ชัยนรงค์และครอบครัวก็กลับมาผนึกกำลังกันอีกครั้งเพื่อก้าวข้ามช่วงเวลาที่ลำบากนี้แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยการปลูกฝรั่งกิมจูไส้ขาวโดยซื้อกิ่งพันธุ์มาจำนวน 20 ต้นจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุดได้เห็นเธอเติบโตข้างกันคือความผูกพันฉันและเธอนั้นคือรักฝรั่งกิมจูให้ผลผลิตปีละ 3 ครั้งใช้เวลาปลูกสั้นเพียงไม่กี่เดือนเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนรักสุขภาพมีวิตามินสูงข้อดีคือมีเนื้อฟูกรอบเปลือกบางมีเนื้อเยอะมีรสชาติที่หวานอร่อยหลังจากที่เราโค่นฝรั่งแป้นสีทองและกรมสาลี่ออกไปแล้วเรามีฝรั่งกิมจูอยู่1 ไร่เราก็ตอนกิ่งจากฝรั่งกิมจูของเรา1 ไร่ปลูกทดแทนเป็น3 ไร่สวัสดีครับสวัสดีครับจะมาขอคำแนะนำเรื่องเทคนิคศึกษาหาความรู้จากสวนผลไม้อื่นนำมาทดลองและปรับใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเองคัดเลือกกิ่งพันธุ์ต้นฝรั่งกิมจูที่ได้คุณภาพนำมาปลูกและขยายพันธุ์จากเริ่มต้นปลูกเพียง1 ไร่ขยายสู่3 ไร่เพราะมันเคยออกลูกแล้วนะครับ คนอื่นจะมองว่าการทำสวนผลไม้นี่ในภาคอีสานเรานี่มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำช่วงหน้าแล้งก็แล้งเยอะช่วงหน้าฝนก็ท่วมเยอะเราก็มองว่าเราอยู่ติดกับลำห้วยถ้าเราปั้นไว้ล็อกไว้นี่มันก็น่าที่จะใช้ได้ตลอดทั้งปีคำค้านนั้นน่ะมันเป็นแรงผลักดันให้เราว่าอีสานเนี่ยมันปลูกไม้ผลไม่ได้หรอกปัจจุบันในพื้นที่3 ไร่ของสวนลุงดำลำพะเนียงรายล้อมไปด้วยต้นฝรั่งสายพันธุ์กิมจู300 ต้นคือไร่หนึ่งเราก็ไม่ปลูกในระยะชิดมากเพราะว่าการตัดแต่งเราอาจจะตัดแต่งได้ไม่ดีเท่าภาคกลางแล้วก็ปลูก2 เมตรคูณ4 เมตรเราจะปลูกห่างทรงพุ่มแล้วก็ตัดแต่งให้มันโป่งไว้แล้วก็จะไม่มีแมลงวันทองไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรมารบกวนเราก็ใช้แบบอินทรีย์เราทำปุ๋ยหมักเองการให้น้ำนี่เราจะให้2 แบบก็คือให้แบบน้ำหยดแล้วก็มีสายยางรากฉีดล้างใบล้างฝุ่นก็จะเป็นการช่วยไล่แมลงด้วยช่วยทำความสะอาดผลฝรั่งกิมจูที่จะทำให้มันลูกเขาสวยขาวนี่
อันดับแรกคือเราจะคัดลูกก่อนที่เราจะห่อฉีดน้ำล้าง แล้วก็ห่อป้องกันแมลงวันห่อรอบแรกด้วยถุงห่อผลไม้ แล้วก็ห่อทับด้วยกระดาษเพื่อบังแสงประมาณ 30-35 วันก็สามารถที่จะตัดผลผลิตได้ ลูกก็จะเป็นทรงกลมแล้วก็มีเหลี่ยมเล็กน้อย ในรอบ1 ปีผลฝรั่งกิมจูนี่เราจะได้ประมาณ3 รอบหนึ่งประมาณ4 เดือนตัดเวียนไปมันก็จะเวียนไปเรื่อยๆในรอบเดือนเราก็จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดทุกวันนะครับขนาดฝรั่งที่พร้อมเก็บนะครับก็จะมีประมาณไซส์นี้นะครับคือประมาณ3 ลูกกิโลแล้วก็จะได้น้ำหนักที่ทางตลาดเขาต้องการเรานำไปขายที่ตลาดเกษตรกรในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็ตลาดที่สารกลางจังหวัดแล้วก็ขายออนไลน์กิโลละ60 บาทส่งเหมากล่องละ305 กิโล 6 ปีในบทบาทเกษตรกรสวนฝรั่งกิมจู ชีวิตเกษตรกรน้อยคนที่จะหลีกพ้นภัยจากธรรมชาติ สายน้ำหลักของจังหวัดหนองบัวลำพูเอิดล้นและท่วมสวนฝรั่งติดต่อกันหลายครั้ง ปี 63 64 65 เราก็เจอวิกฤตน้ำท่วมสวนฝรั่งซ้ำๆเนื่องจากพายุฝนตกหนักสวนเราก็คือใช้น้ำลำพะเนียงซึ่งเป็นสายน้ำหลักที่เราใช้ทำการเกษตรอยู่ติดกับสวนฝรั่งของเราก่อนที่เราจะได้เก็บน้ำก็ขึ้นมาท่วมทำให้ผลผลิตที่เรากำลังจะได้เก็บเนี่ยมันเสียหายแล้วก็เลยมองคิดว่าเราน่าจะทำยังไงดีเนาะหลังผ่านเหตุการณ์อุทกภัยชัยนรงค์และครอบครัวเดินหน้าฟื้นฟูและปรับช่วงเวลาของการให้ผลผลิตเพื่อสามารถจำหน่ายผลสดได้ตามเวลาที่ต้องการพร้อมกับปรับสูตรการแปรรูปผลผลิตด้วยวิธีการต่างๆมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความเสี่ยงแล้วเรากะว่าในช่วงเดือนนี้น้ำจะขึ้นท่วมเราก็ไม่ห่อผลผลิตเพื่อที่จะให้รอบที่น้ำมันลงไปแล้วนี่ให้มันออกผลผลิตได้ไวมันจะเข้าช่วงแล้งพอดีบางครั้งฝรั่งของเราก็จะออกในฤดูที่ผลไม้อย่างอื่นเขาออกสู่ตลาดเราก็จะบริหารจัดการความเสี่ยงของเราที่แปลงปลูกเลือกลูกไม่ให้ลูกออกเยอะให้เขาออกในช่วงที่จะเข้าหน้าแล้งช่วงมกรากุมภาไปหาเมษาเราทำเครือข่ายเพื่อที่จะให้เรามีผลผลิตในช่วงที่ฤดูฝนน้ำท่วมจะได้มีผลิตผลออกมาแปรรูปส่วนที่เป็นเครือข่ายติดต่อกันก็คือสวนของพ่อวุฒิชัยที่ส่งฝรั่งให้ครับลุงดำวันนี้เอาฝรั่งมาส่งสวนฝรั่งที่อำเภอสุวรรณคูหานากลางนาวังศรีบุญเรืองโนนสังแต่ละสวนเนี่ยที่ปลูกฝรั่งอยู่แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะนำผลผลิตหรือขยายให้ได้มากขึ้นเราเลยร่วมมือกันทั่วจังหวัดหนองบัวลำพูนำผลฝรั่งซึ่งไม่สามารถออกสู่ตลาดได้แต่ยังมีคุณภาพดีอยู่นำมาแปรรูปพยายามที่จะไปศึกษาเรียนรู้กับหน่วยงานต่างๆทำยังไงภาคการเกษตรถึงจะได้อยู่ในระดับเป็นเกษตรมูลค่าสูงนะเอาฝรั่งไปทำอะไรมองเห็นลูกก็กินขนมทุกวันปุ้ยเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารก็เลยสนุกเลยค่ะทีนี้ทำข้าวเกลียบดีกว่าให้ลูกทานเป็นของกรุบกรอบก็ได้มาทำกันเป็นข้าวเกลียบฝรั่งก็พัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆผนวกกับเราไปเข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์กับทางธนาคารธกส.แล้วได้มีโอกาสเข้าร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มานำเสนอกับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็เราได้ขอกู้กับทางธนาคารเพื่อที่จะมาสร้างห้องผลิตพัฒนาสูตรจากขนมกรุบกรอบที่ลูกๆชอบกินจนก้าวมาสู่ผลิตภัณฑ์ข้าวเกลียบฝรั่งกิมจูสวนลุงดำลำพะเนียงเรามาเจอครั้งแรกเนี่ยสวนลุงดำจะออกขายเป็นผลสดอย่างเดียว
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นหน้าแบบว่าราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยจะทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นซึ่งตอนแรกเนี่ยสิ่งต่างๆเราเนี้ยที่เรามารู้จักยังไม่มีแต่พอเรามาคุกคีแล้วเราเดินไปด้วยกันส่งไปอบรมแล้วก็ลูกค้ามีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนราชการเนี่ยเขามองเห็นความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจที่จะทำจริงๆข้าวเกลียบผลิตจากผลฝรั่งกิมจูสดปัจจุบันมีด้วยกัน3รสคือรสออริจินัลรสปาปริก้าและรสโนริสาหร่ายเกษตรกรก็มาปรึกษาเราก็เลยดีลกับทางสาธารณสุขเพื่อที่จะมาดูพื้นที่ว่าจะต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างถึงจะได้อย.ขึ้นมาจะต้องทำ1โรงเรือนต้องมีเครื่องจักรมีห้องบรรจุเฉพาะก็เลยแนะนำโครงการสินเชื่อของธนาคารคือนวัตกรรมดีมีทุนในอัตราดอกเบี้ยพิเศษลูกค้าก็ได้สินเชื่อตรงนี้มาต่อยอดในการทำฝรั่งกิมจูสวนลุงดำลำพะเนียงได้รับมาตรฐานอย.จากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อต้นเดือนตุลาคม 2566 เราเป็นเกษตรกรที่เปลี่ยนตัวเองจากเกษตรกรมาเป็นผู้ประกอบการเราเปลี่ยนตัวเองจากเกษตรกรที่ต้องทำแล้วไปขายก็ไม่ได้ราคาถือว่าเราขยับขึ้นมาเรามีความภูมิใจในการที่เราจะนำพาองค์กรของเราที่จะก้าวเข้าสู่ในระบบธุรกิจแล้วเราก็บริหารจัดการกลุ่มทำธุรกิจเรื่องเกษตรเราจะต้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนผ่านให้มันได้ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจให้ก้าวไปให้มันทันเทคโนโลยีเขาให้ได้ใครที่จะทักจองได้ตอนนี้นะครับที่เพจสวนลุงดำลำพะเนียงนะครับเวลาเลิกเรียนมาก็มาตัดคลิปแล้วก็โปรโมทว่าแบบว่าสวนเรามีสินค้าแบบไหนมั่งเช่นข้าวเกรียบฝรั่งหยีแยมมอนเบอร์รี่แต่ผมจะถ่ายรูปไปลงสื่อโซเชียลต่างๆไฟแห่งความหวังที่กลับคืนมาอีกครั้งไม่ใช่เพียงแค่ธุรกิจของตนเองแต่ยังประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกวิสาหกิจชุมชนสวนลุงดำลำพะเนียงคนอื่นๆด้วยเรารู้สึกว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวไปได้เพราะว่าแหล่งวัตถุดิบเราก็มีความพร้อมแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจเราก็มีความพร้อมแล้วเราก็มีแหล่งเงินทุนพร้อมที่จะสนับสนุนเราอยู่ส่วนลุงดำนี่ที่ว่าเราก้าวเดินแบบช้าๆเพื่อที่เราจะให้เกิดความมั่นใจเราก็เลยก้าวแบบช้าๆเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาหรือเกิดความเสี่ยงในการที่เราจะต้องไปแบกรับภาระในส่วนต่างๆก็ถือว่ายังเป็นก้าวเริ่มต้นที่เราก้าวเข้าสู่งานที่เป็นงานแบบเป็นงานอุตสาหกรรมเพื่อที่จะนำพาชุมชนและวิสาหกิจให้เจริญเติบโตขึ้นไปจากกล้าฝรั่งเพียง20ต้นเมื่อ6ปีที่แล้วก้าวมาสู่300ต้นในพื้นที่3ไร่ชัยนรงค์รู้ว่านี่คือประสบการณ์ที่เขาต้องเรียนรู้ด้วยตนเองตอนนี้เขามีภูมิคุ้มกันหนึ่งคือการบริหารจัดการความเสี่ยงที่จะทำให้เป้าหมายก้าวไปสู่ความสำเร็จยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุนพ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเหงาฝากฟังเรามีความภูมิใจที่เรามีพื้นดินที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์ที่คุณพ่อคุณแม่เราทำมาเก็บรักษามาไว้แล้วก็ส่งต่อมายังเราเป็นชาวสวนเราทำเราบริโภคเองแปรรูปเองถือว่าเราประสบความสำเร็จคำว่าความสุขของครอบครัวการที่เรากำหนดราคาขายเองเราสามารถที่จะกำหนดราคาได้เราก็วางแผนการผลิตได้ฝรั่งเราก็ได้มาตรฐานออร์แกนิกให้มีความมั่นใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้คุณภาพแล้วก็มีความอร่อยมีสิ่งที่ดีๆที่ส่งเข้าไป